ตัวนี้จะเป็นตัวเดโมระบบไฟอะลามนะครับโดยพื้นฐานของตัวระบบไฟอะลามจะมีที่เป็นดีเทอร์ตัวจับก็คือในส่วนของสโมกนะครับคีย์แล้วก็แมนนวลในการแจ้งเหตุด้วยทางมือนะครับแมนนวลพอยตัวระบบเองที่สาธิตจะมีทั้งหมด3โซนนะครับจะเป็นส่วนของรูม1รูม2แล้วก็คอริดอร์นะครับนี้การยกตัวอย่างที่คอริดอร์นะครับโดยการกดแมนนวลใหม่นะครับจะสังเกตว่าตัวบอร์ดแจ้งเหตุอะลามนะครับพร้อมแจ้งว่าเกิดการแจ้งเหตุที่พื้นที่คอริดอร์โดยแมนนวลพอยต์นะครับหลังจากนั้นเองตัวบอร์ดเองจะส่งสัญญาณทางด้านเอาท์พุตนะครับส่งสัญญาณให้กับบอร์ด NVLT นะครับเพื่ออัพส่งข้อมูลว่าเกิดเหตุอะลามผ่านทางหน้าเว็บนะครับจะสังเกตว่าตัวบอร์ด NVLT รับค่ามาจากตัวบอร์ดคอนโทรลเลอร์ไฟอะลามนะครับที่ Input 1จะมีไฟสีส้มติดนะครับจะสังเกตว่าตัวหน้าเว็บเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วนะครับก็คือจะสามารถรับค่าจากบอร์ดคอนโทรลเลอร์แล้วก็แจ้งเหตุผ่านทางหน้าเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นผมจะทำการรีเซ็ตบอร์ดตัวคอนโทรลเลอร์นะครับให้ตัวตู้เองกลับสู่สถานะปกตินะครับในการรีเซ็ตตัว Manual Control Point นะครับแล้วก็รีเซ็ตตู้ตัวบอร์ดเองทางด้านเอาท์พุตของบอร์ดคอนโทรลเลอร์ก็จะกลับสู่สถานะปกตินะครับผมจะส่งสัญญาณกลับไปที่บอร์ดทางบอร์ดเองก็จะเป็นสถานะ normal เองนะครับก็คือไฟทางด้าน input 1เนี่ยดับไปแล้วในบอร์ดเองก็จะส่งค่ากลับไปพื้นสีขาวเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะเป็นสถานะปกติเรียบร้อยแล้ว